บนโซเชียลแชร์แนะนำผู้ที่ใช้รถยนต์ว่าการเติมน้ำมัน E20 B20 จะช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับเติมน้ำมัน E20 B20 ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้จริงไหมครับจริงฮะจริงๆแล้วลดได้ทุกขณะสาเหตุที่เชื้อเพลิงชีวภาพนะไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือในกลุ่มแก๊สโซลีนก็คือมันมีโมเลกุลที่ประกอบด้วยอะตอมของออกซิเจนอยู่ในสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นเชื้อเพลิงไบโอดีเซลหรือว่าไบโอเอทานอลมันสามารถทำให้เกิดการเผาไหม้ที่รวดเร็วมากกว่าด้วยเวลาที่จำกัดของเครื่องยนต์ในการทำงาน1รอบการทำงานสัดส่วนของโมเลกุลที่สามารถข้ามไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำมีในสัดส่วนที่สูงกว่าส่วนที่ไม่เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์มันจะเป็นส่วนที่กลายไปเป็นเขม่ามีปริมาณที่ลดลงซึ่งหากต้องการลดเขม่าอาจารย์แนะนำแบบนี้ครับเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราเติม E85 1 ลิตรมันก็จะวิ่งได้สั้นกว่าเติมแก๊สโซฮอลหรือว่าแก๊สโซลีนเพียวเพราะว่าค่าความร้อนมันจะไม่เท่ากันในขณะที่ไบโอดีเซลก็เหมือนกันตัวอย่างเช่นเรามีดีเซลใน1กิโลกรัมของดีเซลอาจจะมีพลังงานอยู่ประมาณ 46,000 กิโลจูลในขณะที่1กิโลกรัมของน้ำมันปาล์มไบโอดีเซลที่เราเติม B100 อาจจะมีพลังงานแค่ประมาณ 40,000 กิโลจูลดังนั้นสมมติว่าเราจะขับรถอาจจะไปเชียงใหม่ก็เติมอยู่เท่านี้แต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ไบโอดีเซลเราต้องเติมเยอะขึ้นนั้นเพื่อแก้ปัญหาปริมาณพลังงานที่มีในหน่วยกิโลกรัมของเชื้อเพลิงสามารถทำได้โดยการสังเคราะห์ตัวไบโอดีเซลใหม่โดยการดึงอะตอมของออกซิเจนออกไปให้เหลือเฉพาะคาร์บอนกับไฮโดรเจนซึ่งเราเรียกว่าไบโอดีเซลสังเคราะห์ข้อดีคือมีค่าความร้อนเท่ากันใกล้เคียงกับดีเซลแต่ข้อเสียคือมันไม่เหลือออกซิเจนอะตอมอยู่ข้างในโมเลกุลแล้วถ้าเราต้องการที่จะลดปริมาณเขม่ายังไงเราควรใช้เชื้อเพลิงที่มีอะตอมของออกซิเจนนอกจากเรื่องการใช้เชื้อเพลิงแล้วการดูแลเครื่องยนต์ก็เป็นอีกปัจจัยที่จะช่วยลดเขม่าจากเครื่องยนต์ได้หลักๆการเผาไหม้มีส่วนประกอบ2อย่างคืออากาศกับเชื้อเพลิงดังนั้นถ้าระบบกรองอากาศเราก็ต้องพยายามดูให้สะอาดอีกอันนึงก็คือระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ที่ทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงเวลาที่กำหนดโดยเฉพาะระบบกรองไอเสียแคตาไลซ์ถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรไปยุ่งมันจะทำให้เขม่าหลุดออกมาเยอะแต่สรุปแล้วเติมน้ำมัน E20 B20 ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับจริงครับถ้าใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไบโอดีเซล B20 หรือไบโอเอทานอล E20 ทั้ง2ประเภทจะช่วยทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้ได้สมบูรณ์มากขึ้นลดปริมาณเขม่าได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเราข้ามไปใช้ B100 เลยถ้าเครื่องยนต์เราพร้อมหรือระบบรถยนต์พร้อมจะสามารถลดเขม่าลงได้ถึง 50% เมื่อเทียบกับน้ำมันจากฟอสซิลคนแชร์ต่อครับเลือกใช้เชื้อเพลิงตามคำแนะนำจากผู้ผลิตรถยนต์จะช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจตามมาภายหลังได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับซัวก่อนแชร์ก่อนส่งต่อส่องแน่ว่าถูกสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์